แซ่ปองไลทางไปยากไหมครับแซ่ปองไลโอ้โหจ้ะก็เคยไปอย่างนี้ก่อนอ๋อเดี๋ยวไม่ไปเว้ยเราไม่ดื้อไปทางซ้ายพวกพี่ๆเขาใส่หมวกกันน็อกกันนะชีวิตแล้วแล้วตอนขึ้นโอ้ยสวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับก็เข้าสู่ EP ที่ 6 แล้วนะครับที่เราเดินทางมาเที่ยวประเทศลาวนะครับใน EP เนี้ยคาดว่าเราจะเจอกับเส้นทางที่น่าจะโหดที่สุดสำหรับทริปที่เรามาลาวแล้วแหละเส้นทางอ่ะมันสามารถไปได้2เส้นทางมันจะมีทางลัดบุงลองปักหมุดเช็คอ่ะมันประมาณ75กิโลเมตรนะครับแต่เส้นทางเนี้ยเขาบอกว่าถ้าฝนตกอ่ะมันไปไม่ได้เลย 4x4 ก็ไปไม่ได้ครับมอไซค์ก็ไม่ต้องสืบนะทุกคนแต่ถ้ามันไปไม่ได้เขาบอกว่ามันมีอีกเส้นทางนึงลัดอ้อมนะครับแต่ก็อ้อม100 กว่าโลเดี๋ยวผมต้องเข้าปตทไปจัดแอดตังให้เต็มถังก่อนนะครับเดี๋ยวงูบันเทิงคลิปเราต้องเข้าขวาไม่เกิดเข้าซ้ายแล้วไม่ได้เราต้องเข้าขวานะครับอย่าลืมนะครับทุกท่านโอเคไปโอ้ดูดิปตทอ่ะคิวอ่ะเราต้องไปต่อคิววันนี้ที่นี่ 2860 กีบนะครับระยะทางก็อีก60 กิโลเมตรครับอันนี้ผมจะลองทางลัดก่อนนะดูท้องฟ้าดิจะรอดไหมเนาะถ้าไปไม่รอดเราก็แก้ถอยกลับนะครับเพราะว่าเรามีเสบียงน้ำมันอีก5 ลิตรมั้งอยู่ที่จะเติมจากฝั่งไทยไม่ใช้เลยแล้วก็มาแวะร้านที่เรากินมื้อเย็นใน EP 5 นะครับให้คุณนายมันไปตุนเสบียงให้ท้องสั่งก่อนโอ้ยนี่แหละร้านเดิมอุณหภูมิ23 องศาจ้าแซ่ปองไลทางไปยากไหมครับแซ่ปองไลโอ้โหจ้ะก็เคยไปไปยากไหมครับน้ำเนี่ยเลยเดียวสิเป็นบอกอันนั้นใช่คนไรอยู่ถูกป่ะไปมี3เนี่ยนี่บ่เดียวนี่บ่เดียวไปทางหัวโอเคนี่นะครับข้าวเหนียวอันนี้คือ1 อันนะครับคำว่า1 อันเราจะได้แบบนี้เล่นกับข้าว1 อันกินข้าวเหนียวเปล่าๆเลยนะแม่งอยู่ได้ยันไทยอ่ะเอาใส่อันนี้เนี่ยแม่งอย่าใช้คำว่า1 อันที่นี่นะครับรู้เรื่องเลยได้เวลาบันเทิงกันแล้วทุกท่าน Let's go โอ้ยนี่แล้วขวาตรงนี้โอ้ดูป้ายครับอันนี้คือป้ายอะไรฉันไม่เข้าใจ ไปอย่างเดียวเข้ามาไม่ไกลก็ผมเจอกับอุกกาบาตขนาดใหญ่นะครับคือแบบแล้ววันนี้มันของจริงไปเริ่มมีละอองฝนนะแล้วครับ GPS บอกให้เลี้ยวขวานะครับจะเป็นป้ายอะไรเนี่ยโรงเรียนก็ยังอยู่ในเขตปากซองนะครับโอ้โหหลุมโอ้ my god นี่แล้วก็จะเจอป้ายแบบนี้นี่เลย45 กิโลเมตรนะครับหลังจากนี้ชีวิตของพวกเราจะเป็นหนังชีวิตหรือเปล่า ตอนนี้เราไม่มีสัญญาณโทรศัพท์แล้วนะสัญญาณไม่มีแล้วครับก็ตอนนี้มันก็ยังเป็นทางลาดยางอยู่นะเนี่ยยังเป็นทางลาดยางอยู่แต่หลังจากนี้จะเป็นยังไงไปดูกันต่อครับเนี่ยจะเป็นเส้นปะระหว่างจำปาสักกับอัสสปือนะครับสัญญาณไม่มีแล้วนะเราก็ต้องแบบค่อยๆคำทางแล้วนะครับตอนนี้อุณหภู
ต้องไปทางขวา เอ้ยฉันเข้าผิดเลน ดูอึ๊บโอ้ยฮะไปแล้วขับโคตรยากเลยว่ะเฮ้ยโอ้โอ้โอ้ขอโทษมาดนี่มันแค่เริ่มนะโอ้โอ้มันจ้าจอดปฏิโทปฏิเทของจริงยอดโอ้โหแม่งเอ้ยแม่งเป็น31 กิโลเองนะปฏิโทโอ้ยยากว่ะโอ้โอ้ยเป็นเนินนะทุกคนตอนนี้ช่วงล่างทำงานโคตรหนักเลยครับโอ้ยโอ้โอ้แม่งเดินไวกว่าปะเนี่ยขอถามทางหน่อยครับน้ำตกแซปองไลตรงไปใช่ไหมครับตรงไปโลดตรงไปเลย อีกไกลไหมครับยังอีก20 ลัก20 กิโล20 กิโล20โอเคครับขอบคุณครับเป็นทางแบบนี้ตลอดเลยใช่ไหมครับแมนโอเคขอบคุณครับ20 โลอ๋อนี่ไงมีภาษาไทยด้วยสร้างจากเงินบริจาคหัวใจไทยส่งไปสปป.ลาวช่วยภัยน้ำท่วมแขวงอัตตปือปี2561นะครับนี่ธงไทยธงลาวห้วยตอกล็อกดูสวยนะไปต่อกันไทยลาวเป็นพี่น้องกันโอ้ยดูบรรยากาศดิโอ้ยอดขอถามทางหน่อยครับน้ำตกแซปองไลไปทางไหนครับตรงไปเลยใช่ไหมครับอีกไกลไหมครับประมาณ10 กิโล10 กิโลโอเคครับขอบคุณมากครับไปครับทุกคนเพราะว่าเราไม่มี GPS ใช้งานนะครับ เราก็ต้องใช้สเต็ปถามดีที่คนเราเขาแบบเขาฟังภาษาเรารู้เรื่องนะดูร้านค้าเขาคือตอนนี้เราเจอรถสวนผมหลบให้เขาก่อนเพราะว่าเสียวเหลือเกินเรามีกล่องข้างนะครับแห่งที่3อ๋อนี่ครับ
เขาใส่หมวกกันน็อกกันนะอย่างชอบเฮ้ยหมวกกันน็อกของจริงดูดิเฮ้ยนี่เขาใส่หมวกกันน็อกกันโอ้ยไปต่อครับไปต่อกลับเข้าเลนเรานี่ไงเย่ดีนะมองเห็นป้ายอ่ะโอ้ยเกือบชีวิตเปลี่ยนเดี๋ยวฉันขอกลับรถก่อนนี่ทุกคนป้ายเขาอยู่นี่นี่ครับโอ้ยเห็นป้ายนี้แล้วอุ่นใจคือถ้าเรามาจากปากซองอ่ะเราจะมาอย่างนี้นะป้ายอ่ะมันอยู่ข้างหลังนะครับต้องสังเกตซ้ายมือดีๆนะครับนี่เลยช็อตนี้เดี๋ยวผมจะไม่ตัดออกให้นะครับเพราะว่าเผื่อใครดูแล้วจะตามมาไม่งั้นคุณหลงนะเพราะว่า GPS มันใช้ไม่ได้นะครับไปเดินทางเข้าไปต่อครับเอ๊ะเหมือนสัญญาณจะไม่มีครับแต่ว่าทางไม่มีนะนี่เลยทุกคนผมทำคอนเทนต์นี้ให้ดีกว่าถ้าเราปักหมุดคำว่าแซปองไรอ่ะมันจะพามาถึงเส้นนี้นะครับนี่ถึงถนนเส้นนี้แล้วหลังจากนี้มันจะไม่มีถนนเข้ามาแล้วโอเคทุกคนในที่สุดเราก็เจอทางแล้วนะครับแต่หลังจากนี้จะเป็นหนังชีวิตหรือไม่ไปดูพร้อมกันเลยครับทางถือว่ายากไหมโอ้โหทางซ้ายอ่ะอยากไปมากเลยแต่เราต้องวิ่งรถทางขวานะครับโอ้ยทางดีแต่ขาขึ้นก็น่าจะง่ายหน่อยถ้าขึ้นทางนี้มีแย่นะครับโอ้ยเบี่ยงนี้ก่อนตึ๊บโอ้ยเบี่ยงไม่ไปเว้ยแม่งขี่โคตรยากเลยว่ะโอ้ยยอดปังรถจะพังก็งานนี้แหละนิดเดียวใจเดียวลูกแป๊บนึงเอาก่อนใช้ตีนช่วยแล้วครับจังหวะนี้ต้องใช้ตีนช่วยนะครับหินก็เป็นหินโกลมรถกระโปรงนะโอ้โหยากเลยวะปาติโถทำไมเราไม่ดื้อไปทางซ้ายไปทางซ้ายก็จบแล้วนะถ้ารถไปสวนมาโอ้ขอพักก่อนครับทุกคนแม่งขี่ยากว่ะแม่มีรถสวนมามันก็จบไงโอ้ขี่โคตรยากเลยไปต่อเฮ้ยหนังชีวิตแท้ๆโอ้คานลงไปนะครับแล้วอยากจะเดินจูงรถเหลือเกินแต่รถก็หนักเหลือเกินโอ้ยโอ้อีกนิดเดียวโอ้นิดเดียวเฮ้ยเอาไว้โอ้ยแม่โอ้ยลง
ตะคริวแทบกินเลยโอ้เราจังจะต้องเจอกับอะไรอีกเนาะโอ้ยชีวิตแล้วมันทางแยกทางนี้แล้วกันโอ้เป็นสะพานเด้สวยโอ้ทุกคนดูบรรยากาศทางเข้าแล้วเนี่ยขี่โคตรยากเลยเราได้เห็นวิวของประเทศเขาแล้วครับทีโอ้ยอดโอ้ยน้ำเขาใสอ๋อมีป้ายบอกนี่ครับแพปองไลไปทางนี้โอเคอีก 4.7 กิโลเมตรนะครับดีเขายังมีป้ายบอกอ่ะเพราะสัญญาณมันไม่มีนะครับ 4.7 กิโลเมตรโอ้ยทริปนี้ช่างสนุกสนานกันเหลือเกินอารมณ์อุทยานเลยเนาะเหมือนอุทยานบ้านเราอะที่ประเทศไทยอะฟิวนะฟิวคล้ายๆกันแต่เส้นทางนี่โอ้ดอยชัดๆดอยบ้านเราชัดๆเลยอ๋อแล้วกูมิกลงไปก่อนเดินข้ามไปก่อนอ๋อแล้วไงแข่งไหมให้แม่บ้านเดินเช็คให้ก่อนนะครับมันจะตะกุยเปล่าโอ้ดูรอยดิยุบไหมฮะโอ้รอดครับมาเนี่ยขึ้นเนี่ยบันเทิงคลิปขนาด ขึ้นมาก่อนเห็นรองเท้าไหมดูครับมีสละชีพผ่านน้ำปุ๊บมาก็โดนรับน้องต่อแล้วครับกล่องพอเหรอทุกคนบันเทิงทริปดูชิวหลุดแล้วดูสะเทือนหนักจัดนะครับเดี๋ยวเราเซอร์วิสรถกันแป๊บนึงก่อนโอ้ยทางการเดินทางไกลแบบนี้เราก็ควรมีอุปกรณ์เซอร์วิสติดรถมานะครับเพราะเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างอันนี้คือแบบหลุดบ่อยมากครับเพราะว่าชิลมันหนักนะครับเดี๋ยวกลับบ้านรอบนี้คือกลับท้ายรอบนี้ผมน่าจะต้องแบบเปลี่ยนชุดอุปกรณ์ไอตัวล็อกชิลใหม่ไม่ไหวนะครับตอนไปเชียงรายก็หลุดเนาะหลุดตรงภูชี้ฟ้าปะอันนั้นแบบขับอยู่กระเด็นออกไป ดีอันนั้นตอนนั้นคว้าทันไม่งั้นอันตรายนะครับเดี๋ยวครับโอ้โหขนาดเวฟพี่เขาขาขึ้นเขายังสภาพนั้นแล้วรถเราโอ้โหอันนี้แม่บ้านเดินนะครับเป็นไงเดินชมวิวดีไหม โอ้
อยู่แหละโอ้ครับชาวบ้านเขาก็เดินกันนี่เราเนี่ยแหละที่บ้ากันเอารถเข้าไปโอ้โหอ้ายแป๊บนึงตั้งหลักดีก่อนไม่มีหลุมไอ้เหี้ยพี่เรามองประคองรถไม่อยู่เลยไปต่อได้บอกพี่เรามองลงแม่บ้านบอกไม่มีหลุมลงมาหาทางไปไม่เจอเลยผมไปถอดรองเท้าลงลุยผมนี่จมไปทั้งเท้าเมื่อกี้ซัดหินเต็มที่เลยเย็นนะ โอ้นี่นะครับดูไว้นะใครจะตามมาแต่ปองไรเมื่อกี้ถ้าเราลงแล้วไม่โดนหินมันก็ไปได้นะแต่แม่งเสือกโดนหินไงรถลึกไหมโอเคเดินไปก่อนได้ไหมไม่ขึ้นมาทางนั้นอ่ะโอ้ยังไม่หมดเลยเดินนิดเดินหน่อยไม่ได้เลยโอ้ยโอ้ยโหยังไม่หมดโอ้เฮ้ยเห็นน้ำตกแล้วเราเห็นน้ำตกแล้วโอ้ทุกคนในที่สุดที่เราข้ามแดนมาไกลแสนไกลเราก็จะมาถึงแล้วโอ้ยโอ้ยบรรยากาศยาเฮ้ยโอ้ยังสวยหมดแล้วสภาพอ่ะโอ้ยังสวยโอ้ครับทุกคนครับคืออันนี้แซปองไรเรามาถึงนะครับแต่ที่เขาโชว์กันนะที่เอารถไปจอดถ่ายรูปกันนะไม่ใช่แซปองไรนะครับแซอีกแซนึงแล้วกันเพราะว่ามันสุดแค่ตรงเนี้ยมันไปไม่ได้แล้วทางมันไปไม่ได้แล้วนะครับเดี๋ยวพาเดินไปชมนะครับน้ำตกแซปองไรเส้นทางที่แบบว่าหาหรือโหดไปทางไหนออกขวาดิอ๋อเนี่ยร่องเนี้ยนั่นแหละไปรองเท้าแตะควรพกมาหูอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยตอนแรกบูมคิดว่าเอารถเข้ามาในนี้ได้เนี่ยที่ไหนได้มันไม่มีทางแต่อลังครับทุกคนมันอลังการมากๆอุ้ยลื่นถึงกับต้องพับขากางเกงกันเลยทีเดียวไปค่อยๆนะระวังลื่นนะรองเท้าไม่มีดอกแล้ว
รองเท้าไม่มีดอกไปครับ แบบมันเป็นหินที่ลื่นนะครับ โอ้ย นี่ดูบรรยากาศแค่น้ำตกปึ๊บโหยิ่งเข้าใกล้ยิ่งสวยโหดูดิทุกคน คนน้อยนะเพราะมันเข้ามายาก คนเลยน้อยโอ้ยากจริงๆโอ้ดูดิ เราต้องมายืนถ่ายรูปกันตรงไหน ตรงกลางยังสวยไหมไปเดินไปก่อนไปมาไปชมนะครับอลังการมากเดินไปตรงนู้นนะดูตรงพี่เขาดูความสวยงามของแซปองไลหน่อยสิโอ้ยอลังการมากๆโอ้ยอดครับเป็นไงดีไหม ดีแต่ร้อน ชอบปะที่นี่นะครับแซปองไลอัตตปือประเทศลาวนะครับทุกคนโอ้โคตรดีได้มาไม่ผิดหวังครับบอกไว้เลยว่าไม่ผิดหวังใกล้ชิดธรรมชาติมากๆไงร้อนไหม เดี๋ยวหลังจากเนี้ยเราก็จะเดินหน้าลุยอัตตปือกันต่อไปนะ ซึ่งผมน่าจะปิดคลิปที่นี่แหละ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ ใครจะมาแนะนำนะครับ เตรียมตัวให้ดี ถ้าจะเอารถมาเตรียมรถให้พร้อม แล้วก็ถามทางเยอะๆ ไม่งั้นเดี๋ยวคุณจะหลงแล้วคุณจะซวยนะครับทุกคน ก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับน้ำตกตาดแซปองไลของอัตตปือประเทศลาว บอกเลยว่าค่าแต่มันไม่มีเก็บค่าเข้าเนาะไม่มีเก็บค่าเข้านะครับคุณเข้ามาไม่เห็นโดนเก็บอะไรเลยนี่เดี๋ยวผมพาไปชมข้างหน้าก่อนครับไปเดี๋ยวเราจะบอกลากันด้วยบรรยากาศข้างหน้านะครับแซปองไลสวยงามครับเป็นไงตรงนี้สวยไหมดูครับบรรยากาศก็ครับทุกคนแนะนำว่าเดี๋ยวปิดคลิปไว้เจอกันใหม่ EP ต่อไปนะครับ